AirPods อันนั้นแบบมันหนักมากเลยมันไม่ค่อยมันไม่สบายมันรู้สึกว่ามันหนักแล้วก็มันใช้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เลยเอาไปเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดใครชอบก็เสียงดีนะคะแต่ว่าสำหรับ
เราใช้ไม่สะดวกต้องกลับมาเป็นอันนี้